สวัสดีครับคลิปนี้จะพาไปดูวิธีการแก้สระรอยใน Photoshop กันนะครับก่อนอื่นเลยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและเป็นกำลังใจให้สร้างสารรค์คลิปต่ตอๆไปนะครับหลายๆคนใช้งาน Photoshop สร้างข้อความเลือกฟอนต์ที่ตนเองชอบซึ่งฟอนต์นั้นมีสละลอยเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับซึ่งเราไม่ต้องลงโปรแกรมเสริมอะไรเลยไปดูกันเลยครับ ฟอนต์บางฟอนต์ใน Photoshop จะเจอปัญหาสระลอยนะครับซึ่งปัญหาสระลอยส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอในฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยหรือภาษาที่มีสัญลักษณ์สระวรรณยุกที่อยู่ด้านบนตัวอักษรหรือเพียชนะนะครับผมโดยมีวิธีการแก้ไขง,ง่ายๆมาดูกันครับเมื่อเราสร้างข้อความขึ้นมาแล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราชอบซึ่งฟอนต์นั้นเกิดเจอปัญหาในเรื่องของสระหรือวรรณยุกลอยนะครับสระวรรณยุกลอยเป็นยังไงไปดูนะครับนี่ครับผมตรงนี้เป็นวรรณยุกลอยนะครับผมไม้โท ลอยสูงขึ้นบนกไก่มากนะครับซึ่งถ้าเราแก้สลัรลอยแล้วไม้ทก็จะต่ําลงมานะครับซึ่งหลายคนไม่มีวิธีแก้หรือหลายคนไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงก็ใช้ข้อความอย่างนั้นไปเลยก็เห็นได้ชัดเจนสลัตหรือว่านยุคลอยสูงซึ่งบางครั้งก็มองแล้วอาจจะยังไม่สวยงามมากวิธีการแก้นะครับเดี๋ยวจะขอปิดข้อความที่เป็นตัวอย่างแก้ไขแล้วนะครับอันนี้ข้อความที่มีสละรลอยเมื่อเราสร้างข้อความเสร็จแล้ว ให้นำเคอร์เซอร์เนี่ยไปวางท้ายสระหรือวรรณยุกตที่ลอยนะครับหรืออยู่ด้านหน้าพยัญชนะตัวอักษรตัวหลังของสระที่ลอยนะครับแล้วก็กดชิปค้างไว้กดลูกศรไปด้านซ้าย1ครั้งนะครับผมปุ่มชิปยังไม่ปล่อยนะครับให้กดอัลเทอร์เนตพร้อมกับชิปด้วยนะครับแล้วก็กดลูกศรลงนะครับเห็นการเปลี่ยนแปลงไหมครับไม้โทต่ําลงมาเรื่อยๆแล้ว ก็กดปุ่มลูกศรลงจนกว่าไม้โทหรือวัยกีกิอยนั้นต่ําลงมาตามความเหมาะสมนะครับเสร็จแล้วครับง่ายไหมครับลองไปทํากันดูนะครับและขอบคุณที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ